สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะคะในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง to steal or to rob ในภาษาไทยมีหลายคำนะคะมี6คำซึ่งความหมายก็จะแตกต่างไปเล็กๆน้อยๆเรามาดูกันนะคะว่ามันหมายความว่าอะไรบ้างแล้วก็ต่างกันยังไงก่อนจะเริ่มต้นวิดีโอนี้ Grace อยากจะบอกก่อนว่า Grace ทำหนังสือ e-book ขึ้นมาซึ่งหนังสือนี้จะมี25 conversation in colloquial Thai ซึ่งในหนังสือก็จะมี25 audio มี transliteration มี English translation vocabulary breakdown แล้วก็ important grammar point breakdown ถ้ามีใครสนใจเข้าไปดูในdescription นะคะ Grace เขียนลิงก์ไว้ใน description โอเคค่ะเรามาเรียนกันต่อดีกว่า6คำที่มีความหมายว่า to steal ในภาษาไทยคือ 1. ขโมย 2. ปล้น 3. จี้ 4. วิ่งราว 5. ชิงทรัพย์ 6. จิกลักโจรกรรมเรามาดูความหมายแล้วก็ตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะคำแรกคือคำว่าขโมยขโมยก็เป็น direct translation ของ to steal การเอาของคนอื่นมาโดยไม่ได้รับอนุญาต without their permission ก็คือการขโมยตัวอย่างเช่น a bad kid steals mom's moneyคำว่า bad kid เราใช้คำว่าเด็กเกเรได้เกเรเหมือนกับ naughty bad kid bad person ประโยคก็คือเด็กเกเรขโมยเงินแม่ A thief stole my 50 baht คำว่า thief ภาษาไทยสามารถใช้คำว่าขโมยได้คำว่าขโมยมี2ความหมาย1คือ to steal an action verb แล้วก็ thief as in a noun the person that steals ประโยคนี้คือขโมย the thief ขโมยเงินฉัน the thief stole my money ขโมยเงินฉันไป50 บาทมีอีกคำหนึ่งที่ความหมายเหมือนกับขโมย 100% คือคำว่าลักตัวอย่างเช่น Don't steal other people's money ประโยคนี้คืออย่าลักเงินคนอื่นบางครั้งคนไทยพูดว่าลักขโมย as to steal ถัดไปคือคำว่าปล้นคือ to rob อย่างเช่น to rob a bank ปล้นธนาคารตัวอย่างเช่น This bank was robbed last year ภาษาไทย was robbed was อันนี้เป็น passive ต้องใช้คำว่าถูกปล้น got robbed was robbed ถูกปล้นประโยคนี้คือธนาคารนี้ถูกปล้นเมื่อปีที่แล้วหรือว่าธนาคารนี้โดนปล้นเมื่อปีที่แล้วคำถัดไปคือคำว่าจี้คือเวลามีคนเอามีดหรือว่าเอาปืนมาไว้ข้างๆแล้วบอกว่าเอาเงินมานี่คือการจี้ตัวอย่างเช่น Yesterday my mom's gold necklace was robbed golden necklace ภาษาไทยคือสร้อยทองสร้อยคือ necklace to get robbed as in like this คือถูกจี้หรือโดนจี้ประโยคนี้คือเมื่อวานแม่ถูกจี้เอาสร้อยทองไปถัดไปคือคำว่าวิ่งราวคือการขโมยแบบ
วิ่งมาแล้วก็กระชาก is to snatch กระชากเอาอาจจะกระเป๋าไปหรือว่าเอาสร้อยหรือว่ากำไรหรือว่านาฬิกาไปวิ่งราวตัวอย่างเช่น be careful there are a lot of purse snatcher around here purse snatcher ภาษาไทยคือคนวิ่งราวประโยคนี้คือระวังนะ be careful ระวังนะแถวนี้มีคนวิ่งราวเยอะถัดไปคือคำว่าชิงทรัพย์ชิงทรัพย์คือ steal valuable things คำนี้จะเห็นบ่อยๆในข่าวถ้าดูข่าวจะเห็นคำว่าปล้นชิงทรัพย์จี้ชิงทรัพย์ to rob and get valuable things ตัวอย่างเช่น There was a robbery on the Sukhumvit Road เกิดเหตุการณ์ปล้นชิงทรัพย์ขึ้นที่ถนนสุขุมวิทเกิดเหตุการณ์ is an event happen ปกติจะเห็นคำว่าเกิดเหตุการณ์ในข่าวอีกคำหนึ่งคือคำว่าจิกคือการขโมยของเล็กๆอย่างเช่นจิกเกรซไปจิกแว่นตามาจากพี่สาว I stole this from my sister แต่ว่าเป็นการขโมยที่ไม่รุนแรงไม่ serious ตัวอย่างเช่นแม่อาจจะบอกลูกว่า Hey who did you steal it from ภาษาไทยคือเฮ้ยไปจิกของใครมา Who did you steal it from คำสุดท้ายคือคำว่าโจรกรรมการโจรกรรมเป็นการขโมยที่ทำเป็นรูปแบบใหญ่มากเป็นซิสเต็มที่ใหญ่มากซึ่งเป็นการร่วมมือทำกันหลายคนเวลาพูดว่าโจรกรรมจะรู้สึกเหมือนกับมีทีมเป็นแก๊งตัวอย่างเช่น International Gang of Car Robbers แก๊งภาษาไทยคือแก๊งประโยคนี้คือแก๊งโจรกรรมรถข้ามชาติถ้ามีใครอยากจะทำควิซเกี่ยวกับคำศัพท์พวกนี้แล้วก็ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอย่าลืมเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะเข้ามา support Grace ใน Patreon แล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันนะคะ Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description เจอกันนะคะ